พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริเห็นว่าทหารตำรวจจะปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศอย่างเต็มภาคภูมิได้ก็ต่อเมื่อมีความรู้ความเข้าใจในอาวุธที่ตนเป็นผู้ถือเขาต้องมีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญในการใช้อาวุธนั้นด้วยไม่ใช่เพียงแต่มีอาวุธที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพใช้เท่านั้นจึงทรงศึกษาค้นคว้าการใช้อาวุธต่างๆและพระราชทานพระบรมราชาธิบายแก่ทหารตำรวจเกี่ยวกับการใช้อาวุธอยู่เสมอบางโอกาสทรงอำนวยการฝึกทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ด้วยพระองค์เองเพื่อให้ทหารคุ้นเคยกับอาวุธชนิดใหม่ๆ